ตอนที่96ในที่สุดก็ได้รู้ปราณทุบประตูจนเจ็บมือเมื่อรู้ตัวว่าทุบต่อไปก็ไม่ได้ผลจึงเปลี่ยนมาหาทางอื่นแทนเขาเปิดหน้าต่างออกกว้างๆแต่พอมองลงไปแล้วก็ต้องถอยกรูดแค่ชั้น2ก็จริงแต่ก็สูงเกือบ10 เมตรขืนโดดลงไปคงได้พิการก่อนจะได้ช่วยระพียิ่งคิดถึงระพีก็ยิ่งโมโหถ้าออกไปจากห้องนี้ได้จะทุบให้หลังแอนเลยตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้มีอย่างเดียวคือโทรแจ้งตำรวจป้องวิ่งตามคนร้ายไปติดรอยเลือดทำให้รู้เส้นทางอย่างแม่นยำเขาวิ่งตามพวกมันไปจนถึงหน้าหมู่บ้านรปภ3-4 คนยืนขวางทางเข้าออกอยู่พอดีป้องรีบชี้ให้พวกเขาจับคนร้ายทั้ง2 คนไว้แล้วเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นคนร้ายไม่มีท่าทีหวาดกลัวพวกมันกลับพุ่งเข้าใส่กลุ่มรปภกว่าป้องจะตระหนักถึงความผิดปกตินี้ก็สายไปแล้วเขาวิ่งไปอยู่ท่ามกลางพวกมันแล้วกลุ่มคนที่แต่งตัวคล้ายรปภของหมู่บ้านแท้จริงแล้วคือพวกเดียวกันกับคนร้ายเขาติดกับพวกมันปล่อยให้นอกจากคนที่ถูกยิงแล้วอีก5 คนที่เหลือต่างกรูกันเข้ามารุมทำร้ายเขาถ้าตัวต่อตัวนักเลงพวกนี้ไม่มีทางทำอะไรทหารรับจ้างอย่างเขาได้แน่แต่ไม่ว่าจะเก่งกาจแค่ไหนหากต้องรับมือกับพวกมัน5 คนพร้อมกันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเขารู้แล้วว่านี่เป็นแผนล่อให้แยกจากระพีแต่ก็ยังไม่สามารถฝ่าพวกมันกลับไปได้อาศัยจำนวนคนที่มากกว่าพวกมันล็อกแขนป้องไว้แล้วแต่ต่อยเขาไม่ยั้งแต่ป้องก็ยังใช้ขา2 ข้างที่เหลือถีบจนพวกมันเซหลังจากแน่ใจแล้วว่าคนที่เขาห่วงที่สุดจะปลอดภัยระพีก็เดินออกจากบ้านหวังจะออกไปช่วยป้องอีกแรงแต่เขาไม่คิดว่าจะเจอกับพิภพกับพวกอีก2 คนยืนจังก้าอยู่หน้าบ้านแม้จะถูกปืนจ่อแต่แทนที่จะกลัวระพีกลับรู้สึกโล่งใจมากกว่าในที่สุดก็ได้รู้สักทีทั้งหมดเป็นฝีมือแกสินะรู้ช้าไปหน่อยนะสีหน้าของพิภพนั้นเต็มไปด้วยความดูถูกระพีที่ใครๆก็คิดว่าฉลาดนักหนาเป็นเพียงแค่คนโง่ในสายตาเขาทำไมแม้จะรู้แล้วว่าเป็นใครแต่พีก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเขากับพิภพแทบจะเป็นคนแปลกหน้าต่อกันแล้วทำไมถึงได้ทำเรื่องแบบนี้กับเขาฉันไปทำอะไรให้แกนักหนาว้าวต้องหน้าด้านขนาดไหนถึงได้ถามฉันแบบนี้แกไม่สำนึกสักนิดเลยหรือว่าทำอะไรกับใครไว้บ้างเขาไม่รีบร้อนเพราะยังไงเสียวันนี้ระพีก็ต้องตายด้วยน้ำมือเขาแต่ก่อนตายเขาต้องการจะให้ระพีได้สำนึกก่อนว่าทำชั่วอะไรไว้บ้างถ้านายหมายถึงเรื่องลุงบรรจบฉันทำดีที่สุดแล้วระพีพูดตามตรงแม้จะเจ็บปวดและผิดหวังแต่ไหนๆคนก็ตายไปแล้วเขาก็ไม่อยากจะกล่าวโทษใครอีกดีที่สุดแล้วเหรอพิภพโกรธจนปากคอสั่นมึงไม่ได้สำนึกเลยว่าทำอะไรไว้บ้างแล้วยังเสือกพูดว่าทำดีที่สุดแล้วดีที่สุดของมึงคือให้พ่อกูตายไงเขาระเบิดอารมณ์ตะคอกใส่และยิงปืนขึ้นฟ้าติดกัน3 นัดเพื่อระบายความโกรธพิภพเดินถือปืนสายไปมาพร้อมกับกลด่าระพีไม่หยุดปราณยืนเกาะหน้าต่างมองหาระพีและกำลังจะอ้าปากตะโกนเรียกแต่ก็ตกใจจนพูดไม่ออกเมื่อเห็นว่าระพีก้าวขาออกไปเจอกับอะไรปืนทุกคนมีปืนแต่พวกมันมีคนมากกว่าตัวคนเดียวแบบระพีจะไปทำอะไรได้ปราณไม่รู้เลยว่ากลัวจนเผลอกำขอบหน้าต่างไว้แน่นถ้ากระโดดลงหน้าต่างไปได้เขาทำไปแล้วและในตอนนั้นเองเขาก็เห็นวารีที่เป็นห่วงจนทนไม่ไหวเธอออกมาจากห้องนอนแล้วค่อยๆออกมายืนเกาะประตูอยู่ปราณพยายามโบกไม้โบกมือเรียกความสนใจจากวารีที่จดจ่ออยู่กับเหตุการณ์หน้าบ้านสุดท้ายก็ได้ผลวารีหันมามองได้สักทีปราณรีบกวักมือเรียกให้เธอมาช่วยวารีรีบขึ้นไปที่ชั้นบนทั้งที่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมปราณถึงเอาแต่อยู่ในห้องแต่เมื่อมาเห็นประตูห้องที่ถูกล็อกก็เข้าใจได้ทันทีคุณปราณพี่วารีช่วยหน่อยระพีขังผมไว้ในนี้พี่มีกุญแจไหมไม่มีค่ะงั้นพี่เลื่อยแม่กุญแจให้หน่อยได้ไหมผมอยากไปช่วยระพีเปรี้ยงเสียงปืนที่พิภพยิงขึ้นฟ้าทำเอาทั้งคู่สะดุ้งปราณรีบถลาไปที่ประตูส่วนวารีเลิกล้มความตั้งใจที่จะเปิดประตูแล้ววิ่งไปทางหน้าบ้านแทนเสียงปืนที่ดังแหวกความเงียบได้ยินไปทั่วหมู่บ้านจนรถสายตรวจที่มาดูเหตุการณ์ต้องรีบเลี้ยวเข้ามาในตัวบ้านเสียงหวอและเสียงตะโกนจากสายตรวจเรียกความสนใจจากทุกคนป้องอาศัยจังหวะนั้นสลัดแขนที่ล็อกไว้เขาทั้งเตะทั้งถีบทันทีที่หลุดออกมาได้เขามุ่งหน้ากลับไปช่วยระพีป้องวิ่งไปตามถนนในหมู่บ้านเสียงปืนปลุกให้บ้านหลายๆหลังทยอยเปิดไฟแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูพ่อกูทุ่มเทชีวิตทุกอย่างเพื่อบริษัทของพวกมึงแล้วดูสิว่ามึงตอบแทนเขายังไงพ่อกูถูกเขี่ยไปคุมบริษัทเล็กๆตอนไม่มีใครมึงก็ใช้เขาเหมือนวัวเหมือนควายพอหมดความต้องการมึงก็ทิ้งพ่อกูฉันไม่ได้ทิ้งไม่เคยเลย
ฉันมองเขาเป็นเหมือนครอบครัวเป็นตัวแทนของพ่อบริษัทที่ยกให้ก็กำลังไปได้ดีระพีกลั้นน้ำตาแล้วเผยแววตาที่ผิดหวังให้เห็นจนถึงนาทีนี้ฉันยังไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงหักหลังฉันได้ก็พ่อกูควรจะได้เป็นประธานบริษัทไงถ้าไม่ใช่เพราะมึงชีวิตพ่อกูก็คงไม่เป็นอย่างนี้ระพียืนคอตกเขาเหนื่อยจะอธิบายแล้วว่าในตอนนั้นเขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจและถึงอยากจะให้ก็คงจะถูกคัดค้านอย่างหนักคนก็ตายไปแล้วฉันไม่อยากพูดถึงอีกเขาไม่รู้เลยว่าคำว่าตายมันไปจี้ใจดำจนพิภพขาดสติเขายกปืนเล็งมาที่ระพีแล้วตะโกนออกมาก็มึงไงที่ทำให้เขาตายทั้งที่รู้ว่าอาการพ่อกูเป็นยังไงมึงยังตามไปรังควานเขาระพียืนนิ่งเพราะลึกๆก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าการไปของเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บรรจบสุดหนักและเสียชีวิตในที่สุดวันนี้กูจะให้มึงตายตามพ่อกูไปพิภพลั่นกระสุนออกไปแต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นวารีที่ก่อนหน้านี้ยืนลังเลอยู่หลังรั้วบ้านแม้อยากจะออกไปช่วยระพีแต่การก้าวข้ามความกลัวในอดีตก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่พอเห็นว่าคนร้ายตั้งท่าจะยิงระพีจริงๆเธอก็ลืมความกลัวแล้ววิ่งออกไปบังเขาไว้ปังเสียงกระสุนดังขึ้น1 นัดแต่คนที่ถูกยิงกลับไม่ใช่ระพีพี่วารีพี่วารีระพีกับปราณที่อยู่ในบ้านตะโกนเรียกชื่อเธอพร้อมๆกับร่างของวารีที่สุดลงเลือดค่อยๆไหลออกมาจากแผ่นหลังแต่2 แขนของเธอก็ยังกอดระพีไว้แน่นถ้าต้องทนเห็นใครจากไปอีกเธอยอมตายแทนดีกว่าก้าวแรกที่ออกสู่โลกภายนอกกลับกลายเป็นก้าวสุดท้ายในชีวิตเธอนี่ไม่ใช่สิ่งที่พิภพคาดไว้นอกจากระพีแล้วเขาไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าคนอื่นเขายกปืนขึ้นเล็งเป็นครั้งที่2ครั้งนี้เขาจะไม่พลาดอีกเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเสียงปืนดังขึ้นอีก3 นัดแต่คนที่ถูกยิงกลับเป็นพิภพกับพวกกระสุนปืนทำให้พิภพและพวกล้มลงเป็นป้องนั่นเองที่ลั่นไกเขารีบวิ่งกลับมาช่วยได้ทันเวลาเลือดปืนความรุนแรงที่เกิดขึ้นตรงหน้าทำให้ระพีช็อกไปครู่หนึ่งห้ามเลือดก่อนเสียงของป้องช่วยดึงสติระพีกลับคืนมาเขาวิ่งเข้ามาดึงวารีออกแล้วกดปากแผลเพื่อห้ามเลือดโรงพยาบาลปราณกับระพีนั่งจับมือกันอยู่หน้าห้องผ่าตัดจิตใจของพวกเขาจดจ่ออยู่กับคนที่อยู่ด้านในวารีพี่วารีที่อาการเป็นตายเท่ากันนอนอยู่ในห้องนั้นระพีที่สีหน้าซีดเซียวหลับตาพิงหัวกับกำแพงทั้งที่เขาย้ำแล้วย้ำอีกว่าอย่าออกจากบ้านมาและก็ไม่คิดว่าเธอจะกล้าออกมาจากบ้านไม่ควรจะมีใครต้องมาตายเพราะเขาอีกอยู่กับหมอแล้วไม่ต้องกังวลนะปราณพูดลอยไม่รู้ว่าต้องการปลอบใจระพีหรือจะปลอบใจตัวเองเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอต้องมาเจ็บแบบนี้เสียงฝีเท้าหนักๆที่กำลังเดินเข้ามาเรียกความสนใจจากปราณเขาหันไปมองป้องที่เดินเข้ามาพร้อมสีหน้าเคร่งเครียดพวกเขาถูกพาขึ้นรถมาพร้อมๆกับวารีจึงไม่รู้เลยว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเรียบร้อยแล้วครับปราณนี่ก็พูดน้อยจนน่าหงุดหงิดถ้าเป็นเวลาปกติเขาคงบ่นใส่ไปแล้วแต่ตอนนี้เขาไม่มีแรงแล้วจริงๆคือคนร้ายที่บาดเจ็บทุกคนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจส่วนพวกที่เหลือก็ถูกคุมไว้แล้วตายไหมป้องสายหัวเบาๆแม้แค่เสี้ยววินาทีแต่เขาก็ยังคงเล็งได้แม่นยำจุดที่เขาเล็งก็เพื่อหยุดความเคลื่อนไหวของคนร้ายไม่ได้ต้องการยิงที่จุดตายเป้าหมายไม่ใช่แค่การปกป้องแต่คือการสืบหาสาเหตุของการลอบทำร้ายที่ผ่านมาเขามองเลยไปยังระพีที่นั่งอยู่ต้องแบกรับความเครียดไว้กับตัวแล้วยังต้องมาเห็นคนในบ้านถูกยิงไม่เป็นบ้าไปเสียก่อนก็ถือว่าเก่งมากแล้วประตูห้องผ่าตัดเปิดออกระพีกับปราณก็ผวาลุกจากเก้าอี้ไปยืนตรงหน้าหมอโชคดีที่ไม่โดนจุดสำคัญตอนนี้คนไข้ปลอดภัยแล้วครับทั้ง2 คนถอนหายใจออกมาพร้อมๆกันป้องที่ยืนมองอยู่ข้างหลังก็พลอยโล่งใจไปด้วยปราณจูงมือระพีกลับมานั่งเก้าอี้ท่าทีของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดร่างที่ดูเกรงเครียดเมื่อครู่ดูผ่อนคลายขึ้นคุณระพีครับเมื่อเห็นว่าทั้ง2 คนสบายใจขึ้นมากแล้วป้องก็เรียกเขาเบาๆครับราวกับได้ยาวิเศษแค่รู้ว่าวารีปลอดภัยสีหน้าที่ดูซีดเซียวกลับมาเป็นปกติได้ข้อมูลแล้ว1 ในคนร้ายที่ยอมสารภาพทำให้ปริศนาทั้งหมดคลี่คลายบอกมาได้เลยครับผมพร้อมจะฟังแล้วมาถึงขั้นนี้แล้วไม่มีอะไรที่พวกเขาทนฟังไม่ได้หรอกคนร้ายสารภาพแล้วว่าพิภพเป็นคนวางแผนทั้งหมดโดยที่ผู้เป็นพ่อไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยพิภพรับรู้ทุกอย่างผ่านมุมมองของบรรจบเขาซึมซับความเจ็บปวดและเครียดแค้นทั้งหมดแต่ที่แตกต่างกันก็คือบรรจบนั้นได้แต่คิดเครียดแค้นไปวันๆ
แต่พิภพนั้นนอกจากจะคิดแล้วยังกล้าที่จะลงมือทั้งหมดก็เพื่อแก้แค้นแทนพ่อเมื่อได้รู้ว่าระพีไปพบกับบรรจบก่อนตายพิภพก็แค้นจนอยากเห็นระพีตายตรงหน้ารักที่มากเกินไปรักที่ทำให้มุมมองและตันกับบิดเบี้ยวจนเกือบจะทำให้คนบริสุทธิ์ต้องมาตายไปด้วยป้องก้มหน้ามองข้อความที่เพิ่งส่งเข้ามาแล้วถอนหายใจเบาๆมีอะไรหรือเปล่าครับพิภพตายแล้วครับพิภพที่มุ่งมั่นแก้แค้นตั้งใจไว้แล้วว่าจะตายตามพ่อไปหลังจากทำสำเร็จแต่เมื่อทุกอย่างผิดพลาดไปก็ทนรับไม่ไหวจนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองจบตอนที่96